ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้คลิปแสดงตอนท้ายใน YouTube แบบนี้เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาทำกับ CapCut เวอร์ชัน PC ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทำคลิปสั้นๆสำหรับการทำเป็น End Screen เอาไว้ใส่ในการตัดต่อตอนท้ายเพื่อเอาไปใส่คลิปแนะนำหรือว่าช่องทางการติดต่อใน YouTube นั่นเองครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นเลยนะครับผมมีเทมเพลตสำหรับกรอบในส่วนของ End Screen ใน YouTube เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแล้วก็เอามาทำในคลิปนี้นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเปิด CapCut ขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยในส่วนหัวเราอาจจะพิมพ์คำว่า End Screen ไว้ก่อนนะครับเพื่อความชัวร์จากนั้นเราก็นำเข้าในส่วนของเทมเพลตที่ผมทำไว้ให้นะครับเสร็จแล้วก็กดนำเข้ามาได้เลยจะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นเราไปหาคลิปสั้นๆที่ไม่เกิน20วินาทีมาใช้งานกันครับย้ำว่าไม่เกิน20วินะครับก็ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าเนื้อหาสต็อกตรงนี้นะครับเสร็จแล้วหาตรงนี้นะครับจะมีคำว่าค้นหาวิดีโอเพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยครับว่าอยากจะได้คลิปลักษณะแบบไหนสมมติผมอยากได้แบบกราฟิกผมพิมพ์เอาไว้แล้วเนาะกดค้นหาหรือว่ากด enter นะครับก็จะมีคลิปเกี่ยวกับกราฟิกมาตรงนี้สมมุติผมอยากได้คลิปนี้นะครับประมาณ20วินาทีพอดีผมก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับก็จะลงมาที่ไทม์ไลน์เลยนะครับข้อสังเกตนิดนึงครับคลิปที่เราเอาลง YouTube ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดหรือว่าอัตราส่วน16:9เพื่อนๆมาตรงนี้ครับไปที่คำว่าอัตราส่วนแล้วเลือก16:9นะครับจากนั้นให้เพื่อนๆไปที่คำว่าอุปกรณ์เราก็เอาเทมเพลตที่ผมมีนะครับให้ผมก็ดึงลงมาแบบนี้แล้วก็เอาดิ่งทั้งคลิปไปเลยแบบนี้ครับในส่วนนี้วงกลมนะครับก็จะเป็นในลักษณะของเราจะใส่เป็นโลโก้ช่องของเราแต่ว่าเรายังไม่ต้องใส่ตอนนี้นะครับเราจะเอาไปใส่ในตอนการตั้งค่าใน YouTube นั่นเองเนาะสมมุติว่าผมอยากจะเอาคลิปไปไว้ฝั่งขวานะครับสัก2คลิปแล้วฝั่งซ้ายผมก็จะเอาใส่รูปผมเองแล้วก็อาจจะมีข้อความเล็กๆน้อยนะครับวิธีการเราก็แค่ไปนำเข้ารูปภาพของเรานะครับซึ่งผมก็ได้สอนเพื่อนๆสำหรับการลบพื้นหลังเอาไว้แล้วนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับผมก็นำเข้าภาพที่ผมลบพื้นหลังเอาไว้แล้วนะครับจากนั้นกดที่นำเข้าได้เลยได้มาลักษณะแบบนี้ดึงลงที่ไทม์ไลน์ได้เลยครับแล้วเราก็ขยายให้เต็มไปเลยแบบนี้เพื่อความสะดวกในการตัดต่อให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับจะมีบอกว่าซูมให้พอดีลักษณะคลิปก็จะยาวออกไปนะครับจากนั้นเราก็ดึงภาพของเรานะครับไปไว้ตำแหน่งสมมุติผมอยากจะให้คลิปอยู่ทางขวาผมก็จะเอาภาพมาไว้ทางซ้ายแบบนี้อาจจะลดลงมานิดหนึ่งนะครับประมาณนี้ต่อไปเราก็ไปเพิ่มข้อความกันนะครับให้เพื่อนๆไปที่คำว่าข้อความจากนั้นเราก็เอาข้อความที่เป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับกดบวกเข้าไปในส่วนของข้อความนี้เราก็ดึงไว้เริ่มต้นแล้วก็ดันไปให้สิ้นสุดแบบนี้จากนั้นข้อความเราก็เลื่อนมาสมมุติผมอยากจะไว้ประมาณนี้เป็นชื่อช่องนะครับสมมุตินะครับให้อยู่กึ่งกลางจากนั้นผมก็ไปแก้ไขข้อความตรงนี้พิมพ์ชื่อช่องไปได้เลยครับทำใหญ่ไปเราก็สามารถที่จะลดลงได้นะครับถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นในส่วนนี้มันรู้สึกมันบังนะครับเราก็สามารถที่จะมาตรงนี้นะครับเป็นเลเยอร์ของ End Screen ที่เป็นเทมเพลตผมมีไว้ให้ก็ไปกดลูกตานะครับก็จะหายไปแล้วลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปที่แท็บข้อความอีกครั้งหนึ่งถ้าอยากให้ตรงกลางสังเกตว่าจะเป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับจากนั้นผมก็ไปปรับแต่งข้อความสักเล็กน้อยผมอาจจะให้มันเป็นตัวหนาหน่อยนะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างใส่สีสมมุติเป็นสีเหลืองเราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้หรือว่าเราจะเลือกสีจากตรงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วอาจจะมีเส้นมีความมีเงาสักเล็กน้อยผมก็อาจจะเป็นใช้คำว่านี้ครับ eyeshadow เป็นสีดำก็ให้มันทึบไปเลยนะครับจากนั้นผมก็อยากจะได้ข้อความลักษณะเดียวกันแบบนี้ผมก็แค่คลิกขวาที่เลเยอร์ของข้อความเลือกคำว่าคัดลอกนะครับจากนั้นผมก็ดึงตัวนี้นะครับไปไว้หน้าสุดแล้วก็หาพื้นที่ว่างๆข้างๆตัวนี้นะครับคลิกขวาเลือกคำว่าวาง
จะได้ข้อความอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ต้องตั้งค่าอีกนะครับเราก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยด้านล่างผมอยากจะให้เป็นตัวหนังสือสีขาวผมก็เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาวลากมาตรงนี้เลยก็ได้ครับเรียบร้อยจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนข้อความฝากกดติดตามด้วยนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีการขยายให้มันสมดุลกันกับข้อความภาษาอังกฤษนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนข้อความขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อความกลัวว่ามันจะไปล้ำนะครับเราก็ไปที่ตรงนี้นะครับที่เป็นเทมเพลตแล้วก็กดเปิดลูกกระต่ายอีกครั้งก็พอดีนะครับด้านล่างผมอยากจะใส่เป็นเหมือนกับเป็นสติ๊กเกอร์ที่เป็นเชิญชวนให้ติดตามนะครับเพื่อนๆก็ไปที่คำว่าสติ๊กเกอร์และพิมพ์ค้นหาคำว่า YouTube นะครับหรือว่า Subscriber ก็ได้นะครับยกตัวอย่างคำว่า YouTube ก็จะมีสติ๊กเกอร์เกี่ยวกับ YouTube มานะครับสมมุติผมจะใช้อันนี้ผมก็กดที่เครื่องหมายบวกและผมก็ขยายให้เต็มคลิปเหมือนกันเลยนะครับแล้วผมก็ย่อลงมาสักเล็กน้อยดึงลงมาสักส่วนนี้นะครับลองเล่นดูสักเล็กน้อยนะครับคลิปก็จะประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งเพื่อเพิ่มความน่าสนใจเราก็ไปใส่เสียงนะครับในส่วนของเสียงผมแนะนำให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดที่ YouTube Studio นะครับใน YouTube นะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีคำว่าคลังเพลงและเสียงก็ไปดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับให้เอาเสียงตัวนี้มาใช้งานเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์นั่นเองครับเมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วเราก็สามารถที่จะนำเข้ามาสู่การตัดต่อโดยไปที่คำว่านำเข้าแล้วก็กดนำเข้าในส่วนของอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผมโหลดเสียงเอาไว้แล้วเป็นเสียงนี้แล้วผมก็นำเข้าจากนั้นผมก็ลากเสียงลงมาข้างล่างนี้ครับก็จะได้สักประมาณนี้ไม่ต้องเอาเริ่มต้นก็ได้นะครับจากนั้นเราก็ไปใส่ลักษณะของการเลื่อนเข้านะครับไม่ค่อยให้มันค่อยๆดังลักษณะแบบนี้ลองดูตัวอย่างสักเล็กน้อยก่อนอื่นปิดลูกตาก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องรบกวนนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะใส่เพลงเพื่อนๆสามารถที่จะอัดเสียงเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้นะครับวิธีการอัดเสียงก็แนะนำให้เพื่อนๆปิดเสียงตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่รูปไมโครโฟนตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ทำการกดบันทึกเสียงตรงนี้นะครับโดยเราสามารถที่จะใส่ไมโครโฟนนอกนะครับแล้วก็มีให้เลือกตรงนี้เสร็จแล้วก็กดอัดตรงนี้ไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นการทดสอบนะครับ3 2 1แล้วเริ่มอัดเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับแล้วก็กดหยุดนะครับแบบนี้เสร็จแล้วกดกากบาทไปได้เลยลองฟังเสียงสักเล็กน้อยครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้ข้อความอื่นก็ได้นะครับอันนี้เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นเสียงเพลงธรรมดานะครับผมก็แตะที่เสียงบรรยายแล้วก็รูปถังขยะตรงนี้นะครับลบทิ้งไปได้เลยแล้วก็เปิดเสียงตรงนี้นั่นเองเนาะอย่าลืมนะครับก่อนจะส่งออกให้เพื่อนๆไปกดรูปตานะครับปิดตาในส่วนของเทมเพลตก่อนแล้วก็ไปส่งออกนะครับวิธีการส่งออกด้านบนมุมขวานะครับก็กดคำว่าส่งออกแล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับว่าอยากจะให้เอาไปไว้ตรงไหนสมมุติผมไว้ที่ Movie ตรงนี้นะครับแล้วก็กด Open เข้าไปในส่วนความละเอียดผมเอาที่ 1080p นะครับและตัวแปลงสัญญาณก็ตามนี้เลยเสร็จแล้วก็กดส่งออกแล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าคลิปมันแค่20วินาทีนั่นเองครับเราก็สามารถเอาคลิปนี้ไปใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวเอาคลิปที่เราตัดต่อเสร็จแล้วนำไปใช้สำหรับการตัดต่อจริงกันครับก็ให้ไปที่โปรเจกต์ที่เพื่อนๆกำลังตัดต่ออยู่นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปนำเข้าในส่วนของ End Screen ที่ทำมานะครับแล้วก็กดนำเข้าง่ายนิดเดียวเราแค่ลากไปไว้ท้ายสุดของคลิปแบบนี้เนาะดูสักเล็กน้อยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ส่งคลิปออกไปแล้วก็ไปอัพลง YouTube นั่นเองครับหลังจากที่เพื่อนๆตัดต่อคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปอัพคลิปลงใน YouTube กันครับ
ในคลิปนี้ผมจะใช้ Google Chrome ในการทำนะครับเปิดที่ Google Chrome จากนั้นก็เข้า YouTube นะครับให้เพื่อนๆไปที่รูปโลโก้มุมบนขวานะครับแล้วไปที่คำว่า YouTube Studio หรือเพื่อนๆจะอัปโหลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับที่เป็นคำว่าเครื่องหมายบวกตรงนี้ยกตัวอย่างเอาตรงนี้เลยก็ได้นะครับกดที่สร้างแล้วเลือกคำว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับเขาก็จะเด้งมาที่ YouTube Studio เลยนะครับเพื่อนๆก็เลือกไฟล์ไฟล์ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Open เข้าไปจากนั้นเราก็มาใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่หน้าปกให้เรียบร้อยในส่วน Playlist ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้เราต้องติ๊กบอกว่าไม่นะครับวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับจากนั้นเราก็กดถัดไปเพื่อนๆสามารถเพิ่ม End Screen ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะอัพจนเสร็จแล้วค่อยไปแก้ไขก็ได้นะครับในตัวอย่างนี้ผมจะอัพให้เรียบร้อยก่อนนะครับกดถัดไปเรื่อยๆในส่วนนี้ผมจะเลือกนะครับระดับการแชร์เป็นส่วนตัวก่อนเสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกแล้วก็รอให้คลิปทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับหลังจากที่คลิปเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเจอคลิปของเราเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่คลิปเราสามารถที่จะใส่ End Screen ได้2 ส่วนจากหน้านี้นะครับด้านซ้ายจะมีคำว่าตัดต่อวิดีโอลองกดเข้าไปดูเพื่อนๆก็สามารถสร้างหรือว่าเพิ่ม End Screen ตรงนี้ก็ได้แบบนี้ก็จะสามารถดูง่ายเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวลองเพิ่มตรงนี้ดูก็ได้นะครับให้เพื่อนๆไปที่คำว่า End Screen แล้วลองเลือกใช้แบบเทมเพลตนะครับซึ่งตอนแรกที่ผมพาเพื่อนๆทำคลิปผมก็ใช้ลักษณะแบบมี2คลิปรวมกับการติดตามแบบนี้นะครับผมก็กดเลือกเข้าไปจากนั้น End Screen จะไปอยู่ส่วนท้ายแล้วก็สมมติผมก็ดึงในส่วนของการติดตามมาไว้ส่วนตรงกลางแล้วก็เอาคลิปไปไว้มุมขวาแบบนี้นะครับแบบนี้ค่อยๆขยับดูนะครับถ้าขยับแล้วจะสังเกตว่าจะมีเส้นตรึงเอาไว้ในส่วนนี้เพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูให้นะครับคลิปวิดีโอตอน End Screen เราขึ้นประมาณนี้เราก็สามารถแตะที่แถบนะครับแล้วก็ขยับไปแบบนี้ทำทั้งหมดให้มันเริ่มต้นพร้อมกันนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับในส่วนนี้เราสามารถเข้าไปแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับก็อาจจะเลื่อนตำแหน่งนะครับแตะที่การติดตามหรือเลื่อนตำแหน่งสักนิดนึงเราก็เลื่อนมาไว้ตำแหน่งที่พอดีนะครับมันจะเหมือนกับว่าถ้าอยู่ตรงกลางมันจะเป็นเส้น2 เส้นทับกันแบบนี้นะครับก็ค่อยๆขยับเอานะครับจากนั้นในส่วนนี้เราอยากจะปรับเปลี่ยนคลิปอะไรได้บ้างนะครับก็แตะไปที่คลิปในส่วนนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าอัปโหลดล่าสุดเหมาะกับผู้ชมหรือว่าเราจะเลือกของเราเองก็ได้นะครับในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเลือกนะครับก็เลือกคำว่าเหมาะกับผู้ชมไปได้เลยนะครับและอันที่2นี้นะครับมันจะเป็น Playlist ถ้าเพื่อนๆต้องการเลือก Playlist ก็สามารถที่จะแตะที่รูปดินสอแล้วก็ไปเลือก Playlist ที่ต้องการหากไม่ต้องการ Playlist นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดที่รูปถังขยะตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็ไปเพิ่มองค์ประกอบที่เป็นในส่วนของวิดีโอแล้วก็ลากมาไว้ตำแหน่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมนะครับปรับให้มันเริ่มต้นพร้อมกันทั้งหมดนะครับแล้วเราก็ในส่วนนี้เราสามารถที่จะกำหนดเหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นแบบล่าสุดหรือเหมาะกับผู้ชมก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับหรืออยากจะลองใช้เป็นวิดีโอที่ต้องการก็แตะนะครับแล้วก็เลือกวิดีโอที่ต้องการได้เลยสมมุติลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ลองขยับมาสักส่วนนี้แล้วลองกดเล่นดูนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าบันทึกนะครับอันนี้คือรูปแบบที่1นะครับหรือเพื่อนๆจะไปที่ตรงรายละเอียดแล้วเลื่อนมาทางขวาตรงนี้นะครับจะมีคำว่า End Screen เหมือนกันลองกดเข้าไปดูนะครับซึ่งในส่วนแรกเราได้ปรับไปแล้วในนี้ก็สามารถปรับคล้ายๆกันได้เลยนะครับแต่อันนี้จะเป็นลักษณะของ Pop up ขึ้นมาพื้นที่การทำงานก็จะแคบตามไปลงไปด้วยนะครับในส่วนนี้เราก็สามารถปรับได้แล้วก็ลองกดเล่นได้นะครับถ้าเราต้องการที่จะบันทึกการเปลี่ยนแปลงก็กดคำว่าบันทึกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำ End Screen ใช้เองแล้วก็การตั้งค่าในส่วนของ End Screen ใน YouTube นั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ